ปิดแก๊สค่ะเรียบร้อยขึ้นโต๊ะค่ะทัพพีอะไรหาทัพพีให้หน่อยต้มยำขาหมูแล้วนอนพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วจ้าโอ้กระดูกใหญ่เกินไม่กล้าไปกินกันแบบนี้